ไม่ได้
มาเบิ่งปลายิ่งบ่ค่อยได้ครับมื้อนี้น้ำลงต่ำโพดคลื่นก็แห้งตัวบ่นิ่งเลยแต่ก็พอได้อยู่นี่ครับนี่ครับสลิดกับเก๋าสลายไงดุดไปหลายตัวครับมื้อนี้บ่ไหวครับเมาขึ้นดำไปดำมาเมาขึ้นดำได้ซ้ำนี่แล้วครับขึ้นแห้งน้ำลงต่ำเดี๋ยวถ่ายเบิ้งของพี่ชายครับพี่ชายกำลังขึ้นมา